ยลบครับ กินอะไรมาไม่ตัวหนักขนาดนี้เนี่ยฮะ1 2 3ว่าไงครับป๊าทำไมป๊าไม่พาพะลบไปตามสัญญาล่ะครับ ไปทะเลเหรอครับป๊างานยุ่งอะครับถ้าป๊าไม่พาพะลบไปพะลบจะไม่ทนแล้วนะพะลบจะฟ้องอากงอาม่าอีลุงลายแล้วก็จะไม่ให้พี่คุณจิงดีกับป๊าด้วยพะลบครับทำไมพะลบใจร้ายกับป๊าแบบนี้ล่ะครับเอางี้ดีไหมครับถ้าพี่คุณหญิงไปด้วยป๊าก็จะพาพะลบไปตกลงไหมตกลงครับมาโยนให้กันได้ยังไงล่ะคุณพี่คุณหญิงครับพี่คุณหญิงคนสวยพาพะลบไปนะครับพี่คุณหญิงพาลบอยากไปทะเลครับพี่คุณหญิงคนสวยนะคะพาลบอยากไปทะเลนะครับพี่คุณหญิงจ้าไปก็ได้เย้อากงอาม่าพี่แหววพาลบจะได้ไปทะเลแล้วรู้กันทั้งบ้านนะครับหญิงจะเอาอะไรไปบ้างครับเดี๋ยวผมไปเตรียมกระเป๋าให้ไม่เป็นไรค่ะเรียกพี่แหววให้มาช่วยฉันจะขอบคุณมากได้ครับเป็นอะไรหรอคะผมปวดหลังนะครับสงสัยเมื่อคืนผมจะนอนผิดท่าอ้าวไม่ใช่ตกเตียงหรอคะจบเลย